สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่องทีครับวันนี้ผมจะพามาดูเหตุการณ์พายุเข้าที่จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับนี่ดูครับพายุเข้าตอนนี้ทำให้หลายอำเภอหลายหมู่บ้านน้ำท่วมแล้วนะครับแต่แถวบ้านผมไม่ท่วมนะครับเพราะว่ามันตั้งอยู่ที่สูงนะครับหมู่บ้านผมพายุมาเยอะครับอันนี้นี่ยังเบาอยู่นะครับช่วงเมื่อกี้เนี่ยลมแรงมากฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนนะครับดูพายุไม่รู้ว่าพายุแม่งมันจะหมดวันไหนเนี่ยมันเล่นเอาซะบ้านชาวนี่ไปหลายหลังแล้ววันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ